หน้าตบตาสัมผัสกับน้องๆหนูๆทั้งหลายที่เดินอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวผมโปรกาสท่านสอนให้รอนะผมเดินลงสู่แล้วมีโบว์แล้วก็ถ่ายเป็นไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆครับผมสวยไม่สวยเดี๋ยวเราทิ้งเอาทีหลังหน้า The title King of the White Elephant. The majestic figure of a white elephant on a red background.
ครับ